อีกหนึ่งไอเทมที่ผมมีเยอะมากๆในบ้านนะครับนั่นก็คือพวกอุปกรณ์ทำความเย็นหรือว่าพัดลมสำหรับการพกพานั่นเองนะครับและนี่ก็คือซังโกะเซนาคูพลัสนะครับซึ่งผมไปซื้อมาจากญี่ปุ่นนะตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาช่วงหน้าร้อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำงานได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามันใช้งานยังไงนะครับอันดับแรกก็เลยนะครับมาดูที่หน้าตาก่อนนะคือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เป็นพัดลมนะครับถึงแม้ว่ามันจะดูแบบมีช่องที่แบบเป็นซี่พัดลมอยู่ด้านในแบบนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าหลักการทำงานของเขาเนี่ยก็คือเขาจะใช้ตัวแผงตรงนี้ที่มันเป็นแผงอลูมิเนียมเป็นตัวส่งความเย็นเข้าสู่ผิวกายเรานะครับก็คือเป็นการทำความเย็นแบบเซมิคอนดักเตอร์ที่กำลังฮิตกันในตอนนี้นี่แหละนะครับที่พัดลมหลายๆแบรนด์เนี่ยเริ่มเอามาใช้กันละก็คือมันจะมีพัดลมตัวหนึ่งเนี่ยเป็นการดูดอากาศเข้ามานะครับแล้วก็ส่งผ่านตัววงจรตรงนี้แล้วก็พ่นอากาศออกแล้วก็ระหว่างที่อากาศมันกำลังหมุนเวียนเนี่ยไอ้แผงเนี่ยมันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันจะเย็นขนาดที่ว่าเวลาถ้าเกิดเราเปิดไว้เฉยๆนะครับถ้าเกิดแบบไม่เอาไปโดนผิวอะไรเลยอะเวลาเรานิ้วจับเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไปเปิดตู้เย็นอะแล้วเราเอานิ้วไปแตะตรงที่แบบมันเป็นกระจกที่แช่ตู้เย็นไว้นานๆหรือว่าเป็นแก้วที่เราไปแช่ตู้เย็นไว้อะไรแบบนั้นนะครับมันจะเย็นแบบนั้นเลยนะคือรู้สึกได้ทันทีซึ่งอันเนี้ยใครที่ยังไม่เคยจับของจริงนะครับจะไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่ามันจะทำความเย็นได้ขนาดนี้นะครับซึ่งหลักการทำงานเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องเอาไอ้ตัวตรงเนี้ยนะครับไปห้อยคอเราแล้วก็เอาไอ้ตรงเนี้ยแปะไว้ตรงหลังคอนะครับซึ่งหลังคอเราอ่ะมันจะเป็นจุดหนึ่งที่จริงๆจะมีอุณหภูมิมาสะสมค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็มันเหมือนเป็นจุดที่เอาไว้กระจายความเย็นไปทั่วถึงร่างกายได้ด้วยคือว่าง่ายมันเป็นเหมือนแบบจุดเซนซิทีฟอะที่ถ้าเกิดมีอะไรมาเย็นตรงหลังคอเราอะไอ้ร่างกายเราอะก็จะรู้สึกเย็นขึ้นอัตโนมัตินะครับซึ่งผมเนี่ยซื้อตัวเนี้ยจากการที่ผมไปญี่ปุ่นมาแล้วก็ผมยังไม่มีอุปกรณ์แนวนี้มาก่อนนะผมก็มีแค่พัดลมห้อยคอนะครับผมก็มีแค่พัดลมแฮนด์เฮลทั่วไปแล้วแบบหน้าร้อนญี่ปุ่นอะคือมันโหดมากๆนะเพื่อนๆมันแบบเดินแล้วมันล้ามากอะคืออย่างในไทยอะเรายังขับรถเอาเรายังนั่ง BTS นะครับพอไปถึงจุดหมายเราก็ไม่ได้อยู่ที่กลางแจ้งแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าญี่ปุ่นน่ะมันต้องเดินกลางแจ้งเดินoutdoorตลอดเวลาดังนั้นถ้าอุปกรณ์เราแบบไม่ได้ครบเครื่องจริงๆอ่ะมันจะเอาไม่อยู่เลยนะครับมันจะร้อนเหงื่อไหลแบบโหดมากๆเลยผมนี่คือเหงื่อหมดแบบเป็นลิตรๆอ่ะผมก็เลยเดินเข้าบิ๊กคาเมล่าเลยนะครับแล้วก็ไปดูแผนกพัดลมเขาก็จะมีโอ้โหเยอะมากๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์ในแนวอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวางขายหลายๆตัวเหมือนกันซึ่งมีหลายยี่ห้อนะอย่างของ Sony เองก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าของ Sony ราคาจะกระโดดมากๆเลยจะแพงมาก 3-4 พัน 4-5 พันเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับแต่ตัวนี้ก็จะถูกลงมาหน่อยแล้วก็หลักการทำงานเนี่ยจริงๆก็คือหลักการเดียวกันเลยซึ่งเนี่ยสังเกตดูนะว่าผมเปิดมาสักพักหนึ่งละไอ้ตรงเนี้ยความเย็นก็จะเริ่มคงที่ละนะครับแล้วก็เวลาเราสวมคอนะให้ทำการเอาตัวเสื้อผ้าเสื้อยืดเราอะมาคลุมไปแบบนี้นะครับก็คือมันจะอยู่แบบอย่างเงี้ยเกาะคอเราไว้แล้วก็จะโผล่หัวมานิดนึงนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันก็จะแปะที่หลังคอเราแล้วก็ตรงเนี้ยเสื้อยืดเรามันจะมาทับตรงนี้มันจะเป็นระยะที่โผล่มาได้นิดนึงพอดีมันก็จะมีการดูดอากาศจากในร่างกายเรานะครับตรงเนี้ยมันจะมีตุ่มขึ้นมาเพื่อให้แบบช่องตรงเนี้ยมันไม่โดนปิดนะครับเพื่อให้มีช่องให้ดูดอากาศเข้าไปได้แล้วก็ผ่านตัววงจรแล้วก็ขึ้นมาด้านบนปล่อยอากาศออกนะครับตรงนี้ก็เย็นตามปกติเลยซึ่งจากการใช้งานนะครับก็ค้นพบปัญหาอยู่ 2-3 อย่างนะครับคือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเอาข้อดีก่อนนะครับคือรู้สึกเย็นจริงนะครับคือเย็นระดับที่ว่ามีดีกว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าเวลามันมีอะไรเย็นๆมาแตะที่คอปั๊บอะมันจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเวลาเราไปซื้อน้ำขวดมาเพื่อนๆลองนึกภาพตามเวลาซื้อน้ำขวดเย็นๆน่ะน้ำเย็นขวดแบบ500 ml อ่ะแล้วแบบเราเอามาแตะหลังคอฟีลลิ่งแบบนั้นเลยเพื่อนๆคือเหมือนแบบมีของเย็นเจี๊ยบๆมาแปะคอเราแล้วก็พอเราแปะไปสักระยะหนึ่งไอ้ความเย็นเจี๊ยบที่เรารู้สึกตอนแรกอ่ะเราก็จะไม่ได้รู้สึกเย็นขนาดนั้นละใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มคงที่ละแต่ว่ามันจะเหมือนเป็นการดูดความร้อนจากร่างกายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยทำให้เรารู้สึกเย็นขึ้นได้จริงแล้วก็ช่วยเหลือได้มากๆนะแต่จะบอกว่ามันไม่สามารถใช้งานแทนพัดลมเป่าหน้าได้นะครับผมว่าฟีลลิ่งคนละแบบกันอันเนี้ยมันเย็นแบบความรู้สึกที่มันวิ่งมาจากหลังคอแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้พัดลมช่วยด้วยอีกแรงมันก็ยังมีความร้อนมาปะทะหน้าเราจากด้านหน้านะครับเหงื่อเราก็ยังจะออกอยู่ดีถ้าเกิดมันร้อนมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยเหมือนเป็นตัวที่เอามาเสริมในการใช้งานแล้วก็เราสามารถใช้พัดลมเป่าหน้าเราอีกแรงนึงเพื่อให้แบบมันสามารถเสริมกันทำงานระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นด้วยอันนั้นก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับแต่ว่าปัญหาหลักๆที่เจอเลยนะคือจากการใช้งานมาเนี่ยจะพบว่าไอ้ตรงแผ่นตรงเนี้ยมันมีจังหวะที่ไม่ค่อยแตะกับเนื้อเราอยู่เรื่อยๆคือเวลาเราแขวนแป๊บตอนแรกโอเคเราก็จัดท่าทางใช่ไหมครับมันก็แตะกับตรงหลังคอเราได้ดีแต่พอเราเดินมันก็จะเริ่มแบบกระดกไปกระดกมานะครับแล้วก็ยิ่งจะมีปัญหาสำหรับคนที่ใส่แบ็คแพคแบบผมนะครับเวลาผมไปญี่ปุ่นผมก็จะเอาแบ็คแพคกระเป๋าสะพายหลังไปด้วย
แล้วก็กระเป๋าอ่ะมันก็จะดันไอ้ตัวเนี้ยไปมานะครับทำให้มันก็จะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเปลี่ยนท่านั่นเปลี่ยนท่านี่ไอ้แผ่นตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ได้แนบกับเนื้อเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดหลังคอเราแบบนี้นะถ้ามันไม่ได้แนบนะมันเอียงๆมาแบบเนี้ยความสามารถมันจะแบบหายไปเกือบหมดเลยนะเพื่อนๆต้องแบบแปะให้แบบมันชิดๆแบบนี้เลยนะครับให้มันแบบแนบโดนเนื้อเราให้มากที่สุดอ่ะดังนั้นมันเหมือนกับแบบต้องมาคอยจัดตลอดเวลาเหมือนกันนะว่าอ่ะให้มันแนบโดนเนื้อเราให้มันแบบมากดนะครับเอามือมาจับปรับตำแหน่งกันอยู่เรื่อยๆเป็นระยะซึ่งบางจังหวะอ่ะมันลงล็อกพอดีนะครับมันไม่มีอะไรไปเกี่ยวอ่ะก็อยู่ได้ยาวๆแต่ว่าบางช่วงอ่ะมันแบบเจอสายกระเป๋าเราไปเกี่ยวหรือว่าเราหมุนแรงไปเราขยับตัวเยอะไปมันเคลื่อนปั๊บอ่ะก็ต้องจับกันใหม่หน่อยนะครับซึ่งอันนี้แหละก็จะเป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งในการใช้งานนะแต่ว่าเขาจะมีวิธีแก้ไขมาก็คือสามารถเอาไอ้ตรงเนี้ยไปดัดทรงนะครับให้แบบมันรัดแน่นๆมากขึ้นซึ่งมันดัดได้นิดหน่อยนะครับก็ลองดัดให้มันเข้ากับตำแหน่งคอเราให้มันสามารถลงล็อกได้พอดีอะไรแบบนี้อันนั้นก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่เสื้อที่คอมันเล็กๆหน่อยคือถ้าเกิดคอเสื้อเรากว้างมากไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยเวิร์กนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคอแบบเล็กๆแบบมีความบีบรัดตรงเนี้ยเข้ากับหลังคอเราแน่นๆได้อันนี้ก็จะช่วยเราอีกแรงหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแรกที่พบเจอนะซึ่งก็ถ้าเกิดแก้ไขได้เนี่ยก็จะช่วยเราได้เยอะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือตัวสเปคของเครื่องนี้มันมีแบตมาให้แค่1,000 กว่ามิลลิแอมเท่านั้นนะครับซึ่งในการใช้งานจริงนะจากการที่เขาเคลมนะเขาบอกว่าถ้าเกิดใช้งานต่อเนื่องไม่เกินชั่วโมงครึ่งแบตหมดแล้วนะซึ่งผมว่าชั่วโมงครึ่งมันน้อยเกินไปสำหรับการใช้งานอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเราไปoutdoorเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศสมมติไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราเดินอย่างต่ำก็ 4-5 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับดังนั้นจริงๆมันก็จะมีรุ่นที่สามารถใส่ตัวแพ็คแบตเตอรี่เสริมได้ด้วยนะครับให้แบบมันสามารถทำงานได้นานขึ้นอีกหลายเท่าเป็น 4-5 ชั่วโมงก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะหนักขึ้นดังนั้นผมก็เลยแบบใช้วิธีใช้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเกิดผมเข้าไปในที่ที่แบบมันมีความเย็นหรือว่าไปในอาคารผมก็เอามาชาร์จนะครับเป็น USB Type C ก็ชาร์จไปเลยให้มันฟื้นฟูพลังงานไปแล้วก็พอออกนอกอาคารก็มาใส่ใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็เรียกว่าใส่ชาร์จถอดใส่ชาร์จถอดเนี่ยปนกันไปก็แน่นอนอาจจะไม่ได้สะดวกมากเท่ากับพวกพัดลมที่มันอยู่ได้ยาวๆแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมความเย็นให้กับร่างกายเราเพื่อให้แบบเราไม่ร้อนมากเกินไปนั่นเองนะครับส่วนราคาของตัวนี้เนี่ยประมาณ 6,000 กว่าเยนนะครับคูณเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณ 1,500-1,600 แถวๆนี้ซึ่งถ้าถามผมว่าคุ้มค่าในการใช้งานหรือว่าลองซื้อมาใช้ไหมผมก็น่าจะตอบว่ายังไงก็น่าจะคุ้มแหละนะครับเพราะว่ามันมีไว้มันดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับคือเดิมทีเวลาไปต่างประเทศผมก็มีแค่พัดลมตัวเดียวใช่ไหมครับเต็มที่ก็ห้อยคอหรือไม่ก็แบบเป็นแฮนด์เฮลแบบนี้แต่พอมีตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันเหมือนแบบมีอีกหนึ่งตัวช่วยมาเสริมทำให้เราเย็นขึ้นได้อีกนิดนึงซึ่งอีกแค่นิดนึงมันก็ดีกว่าไม่มีอะไรมาเย็นเลยนะครับแล้วก็เรื่องขนาดมันก็โอเคไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากไม่ได้แบบพกยากมากแบนๆก็พกพาง่ายใส่กระเป๋าก็ง่ายดีนะครับถึงแม้แบตจะหมดเร็วไปนิดนึงแต่เราก็ชาร์จได้มันก็เป็นพอร์ตเดียวกับ iPhone เราอยู่แล้วก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรรวมๆแล้วก็เลยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็แนะนำนะให้ลองไปซื้อใช้งานดูได้แล้วก็ค่อนข้างจะใช้งานได้จริงพอสมควรนะครับแล้วก็มันจะมีหลายยี่ห้อมากๆในตลาดนะจริงๆเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อญี่ปุ่นก็ได้นะผมว่าเซิร์ชใน Shopee Lazada เนี่ยเผลอๆก็ขึ้นแนวเนี้ยมาให้แบบเราเลือกซื้อได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็ลองดูนะครับอันนี้เวิร์กนะครับแนะนำเลยก็ไปลองเลือกซื้อกันดูได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ